ความรุนแรงของพายุลูกเห็บที่แผ่ขยายเป็นวงกว้างในภาคเหนือเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลกระทบสร้างความเสียหายให้กับราษฎรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรเตรียมความพร้อมในปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อบรรเทาภัยพิบัติและภัยแล้งฤดูนี้เป็นฤดูหมอกควันเป็นฤดูที่จะมีพายุลูกเห็บความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศกับกรมฝนหลวงนี่เขาสามารถที่จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าลูกเห็บจะเกิดขึ้นจากเมฆอย่างไรแล้วก็สามารถใช้เครื่องบินขึ้นไปสลายเมฆที่มีแนวโน้มจะก่อตัวเป็นลูกเห็บเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นฝนได้ทันก่อนที่จะตกเป็นลูกเห็บกรมฝนหลวงและการบินเกษตรใช้เทคนิคปฏิบัติการฝนหลวงเมฆเย็นสลายพายุลูกเห็บซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งในการดัดแปลสภาพอากาศการปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งพายุลูกเห็บตรงนี้นะครับก็คือเป็นในเรื่องของการที่จะขึ้นไปช่วงชิงในเรื่องของสภาพเมฆนะครับในช่วงรอยต่อของฤดูร้อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนโดยการที่ยิงพลุซิลเวอร์ไอโอไดน์ไปเนื่องจากผลึกของซิลเวอร์ไอโอไดน์เนี่ยนะครับคล้ายผลึกน้ำแข็งนะครับไปจับตัวในก้อนเมฆเหล่านั้นเนี่ยให้ตกกลายมาเป็นฝนก่อนที่จะพัฒนาตัวไปเป็นลูกเห็บตรงนั้นนะครับแผนปฏิบัติการตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปใช้เครื่องบิน Super King Air 350ในช่วงปลายเดือนเมษายนร่วมมือกับกองทัพอากาศใช้เครื่องบินโจมตีแบบที่ 7 หรือ Alpha Jet เพื่อร่วมปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บมีพื้นที่เป้าหมายทั้งหมด 9 จังหวัดคือจังหวัดลำปางลำพูนเชียงใหม่เชียงรายแพร่น่านพะเยาและแม่ฮ่องสอนนอกเหนือจากปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งความรุนแรงการเกิดพายุลูกเห็บแล้วการสร้างอาสาสมัครฝนหลวงยังเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่ทำให้ทุกพื้นที่ได้รับความช่วยเหลือทันท่วงทีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังเน้นย้ำเรื่องการจัดตั้งอาสาสมัครฝนหลวงทั้งภาคพื้นดินและภาคอากาศเพื่อช่วยกันทำหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศด้วยการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่ป่าและพื้นที่สีเขียวหรือแม้แต่ร่วมบินทำฝนหลวงซึ่งภารกิจเหล่านี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรให้ความสำคัญและจัดตั้งอาสาสมัครฝนหลวงมาอย่างต่อเนื่อง